สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่านถ้าเนื้อหาที่เราเอามาเจาะลึกกันวันนี้ผู้ฟังรู้สึกว่าน่าสนใจช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้ทีมงานของเราหน่อยนะครับวันนี้เราจะมาคุยกันถึงประเด็นสำคัญเลยนะครับจากการแถลงข่าวของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ที่เนเธอร์แลนด์เลยครับซึ่งงานนี้มีขึ้นหลังการประชุมสุดยอดนาโตเมื่อวันที่ 25 มิถุนายนที่ผ่านมานี้เอง เราก็จะมาสกัดประเด็นน่ารู้จากบันทึกการแถลงและก็บทสรุปต่างๆที่เรารวบรวมมานะครับเกี่ยวกับมุมมองเรื่องนโยบายต่างประเทศปฏิบัติการทางทหารและก็เรื่องพันธมิตรต่างๆครับค่ะต้องบอกว่าเป็นการแถลงที่มีนัยสำคัญทีเดียวนะคะเพราะว่ามันสะท้อนมุมมองของประธานาธิบดีทรัมป์ต่อสถานการณ์โลกณปัจจุบันได้ค่อนข้างชัดเจนเลยค่ะครับมาเริ่มกันที่ประเด็นแรกเลยเรื่องนาโต้กับการแบ่งภาระค่าใช้จ่ายอันนี้ประธานาธิบดีทรัมป์เน้นมากๆเลยใช่ไหมครับเรื่องความสำเร็จที่ผลักดันให้ชาติสมาชิกเพิ่มคำมั่นสัญญาด้านงบประมาณกลาโหม ใช่ค่ะจากเดิม 2% ของ GDP ให้เป็น 5% ของ GDP เลยค่ะตัวเลข5%นี้นี่น่าสนใจมากนะคะเพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องเงินอย่างเดียวแต่มันเป็นการส่งสัญญาณที่เอ่อค่อนข้างแรงมากคือทรัมป์กำลังเหมือนกับว่าท้าทายโครงสร้างความมั่นคงของยุโรปที่เคยพึ่งพาสหรัฐมานานให้ต้องหันมารับผิดชอบความมั่นคงของตัวเองอย่างจริงจังมากขึ้นประธานาธิบดีให้เหตุผลว่าก็เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดวิกฤตแบบรัสเซียยูเครนนะคะแล้วก็ยังระบุด้วยว่าเงินที่เพิ่มขึ้นเนี่ยก็ควรจะนำไปซื้อยุทโธปกรณ์โดยเฉพาะจากอเมริกา อ๋อครับแล้วประธานาธิบดียังบอกด้วยว่าเป้าหมาย 5%เนี้ยจะเพิ่มงบป้องกันร่วมได้กว่า$1 ล้านต่อปีเลยทีเดียวแล้วก็มีเพียงสเปนเท่านั้นที่ยังไม่ตอบรับเป้าหมายนี้ซึ่งเขาก็ชี้ว่ารัฐบาลก่อนๆเนี่ยไม่เคยทำได้สำเร็จขนาดนี้ใช่ค่ะจากเรื่องพันธมิตรเนโตนะครับทรัมป์ก็หันไปพูดถึงประเด็นที่ร้อนแรงมากๆอีกเรื่องก็คือสถานการณ์กับอิหร่านเขามีมุมมองที่ค่อนข้างแข็งกร้าวมากเลย ค่ะใช่ค่ะประธานาธิบดีทรัมป์เล่าถึงปฏิบัติการโจมตีโรงงานนิวเคลียร์ของอิหร่านอย่างที่ฟอร์โดนะคะใช้คำว่า obliteration เลยนะคะหรือว่าการทำลายล้างโดยสิ้นเชิงมีการพูดถึงสงคราม 12 วันที่สุดท้ายก็จบลงด้วยการหยุดยิงครับเขาให้รายละเอียดถึงศักยภาพทางทหารของสหรัฐด้วย อย่างเช่นเครื่องบินล่องหน แล้วก็ขีปนาวุธจากเรือดำน้ำที่ประธานาธิบดีระบุว่ามีความแม่นยำระดับ 9 นิ้วจากระยะหลายร้อยไมล์เลย อืมแล้วก็ยังมีการอ้างอิงการประเมินจากคณะกรรมาการพลังงานปรมาณูอิสราเอลที่ประธานาธิบดีบอกว่าช่วยถ่วงโครงการนิวเคลียร์อิหร่านไปได้หลายปีเลย ซึ่งทำให้ประธานาธิบดีมองว่าความขัดแย้งอิสราเอลอิหร่านเนี่ยมันจบลงแล้ว ค่ะเป้าหมายที่ระบุชัดๆเลยก็คือป้องกันไม่ให้อิหร่านมีอาวุธนิวเคลียร์ได้แล้วทรัมป์ก็ประกาศความสำเร็จในการทำลายศักยภาพตรงนั้นไปสิ่งที่น่าคิดต่อคือแม้ว่าจะมีแผนเจรจากับอิหร่านในสัปดาห์หน้าเนี่ยประธานาธิบดีกลับมองว่าอาจจะไม่จำเป็นแล้วก็ได้เพราะโครงการถูกทำลายไปแล้วคือจุดนี้มันสะท้อนความมั่นใจที่สูงมากๆเลยนะคะแล้วก็ยังมีการกล่าวถึงการปะทะกับสื่อที่เขาเรียกว่าข่าวปลอมหรือเฟกนิวส์เกี่ยวกับปฏิบัติการครั้งนี้ด้วยพร้อมกันนั้นก็ปกป้องแล้วก็ยกย่องนักบินที่ปฏิบัติภารกิจด้วยค่ะอืมครับนอกจากเรื่องอิหร่านแล้วประธานาธิบดียังพูดถึงความขัดแย้งอื่นๆด้วยใช่ไหมครับอย่างรัสเซียยูเครนที่เขามองว่าเป็นสถานการณ์ที่ค่อนข้างยุ่งเหยิงมีผู้เสียชีวิตถึง 7,000 นายในสัปดาห์เดียวแล้วก็ระบุว่าจะคุยกับปูตินแล้วก็อาจจะขายระบบเพเทรียตให้ยูเครนด้วยใช่ค่ะรวมถึงการพูดถึงบทบาทในการยุติความขัดแย้งระหว่างอินเดียกับปากีสถานโดยใช้ประเด็นทางการค้าเข้ามาเป็นเครื่องมือแล้วก็ยังกล่าวถึงการจัดการความขัดแย้งในคองโกรวันดาแล้วก็โคโซโวเซอร์เบียด้วยค่ะ ภาพรวมตรงนี้ดูเหมือนจะเป็นการแสดงบทบาทนำของสหรัฐในเวทีโลกหรือเปล่าครับ น่าจะใช่นะคะ นี่คือการฉายภาพสหรัฐภายใต้การนำของทรัมป์ในฐานะผู้ที่เข้ามาแก้ไขปัญหาความขัดแย้งทั่วโลก โดยใช้วิธีการที่หลากหลาย ทั้งการทูตการทหารแล้วก็แรงกดดันทางเศรษฐกิจด้วย ซึ่งมันก็เชื่อมโยงกับแนวคิดที่ทรัมป์นำเสนอว่าสหรัฐเป็นประเทศที่ร้อนแรงที่สุด the hottest country ในตอนนี้อ๋อครับอีกประเด็นที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือการวิจารณ์สื่ออย่างเผ็ดร้อนเลยประธานาธิบดีทรัมป์กล่าวหา CNN แล้วก็นิวยอร์กไทมส์อย่างรุนแรงว่าเป็นข่าวปลอมที่พยายามจะลดทอนความสำเร็จในการโจมตีอิหร่านค่ะขณะเดียวกันก็มีการเน้นย้ำความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้นำคนอื่นๆด้วยนะคะเช่นราชวงศ์เนเธอร์แลนด์
แล้วก็มาร์ครูตาเลขาธิการนาโต้คนปัจจุบันที่ประธานาธิบดีบอกว่ารูตาเรียกเขาว่าแดดดี้นะคะแล้วก็ยังกล่าวถึงพลเอกไรเซนเคนด้วย ครับลักษณะการสื่อสารแบบนี้ก็เป็นสไตล์ที่คุ้นเคยกันดีอยู่แล้ว ใช่ค่ะ เป็นการเผชิญหน้าโดยตรงกับสื่อที่มองว่าวิพากษ์วิจารณ์ตัวเองควบคู่ไปกับการสร้างภาพลักษณ์ความสัมพันธ์อันดีกับพันธมิตรหรือผู้สนับสนุน ซึ่งก็นับว่าเป็นกลยุทธ์การสื่อสารที่ทรัมป์ใช้มาตลอดนะคะ ครับผมสรุปประเด็นสำคัญที่เราได้เจาะลึกกันวันนี้ก็มีทั้งเรื่องการผลักดันงบประมาณนาโต้ครั้งใหญ่ การดำเนินการที่แข็งกร้าวต่ออิหร่าน การนำเสนอภาพบทบาทของสหรัฐในการจัดการความขัดแย้งต่างๆ ทั่วโลก แล้วก็สไตล์การสื่อสารที่ตรงไปตรงมา รวมทั้งการวิจารณ์สื่ออย่างดุเดือดของประธานาธิบดีทรัมป์ ค่ะ แล้วก็คำถามสำคัญที่ตามมาก็น่าจะเป็นเรื่องว่าข้อตกลงหรือคำมั่นสัญญาต่างๆ ทั้งเรื่องงบนาโต้หรือสถานการณ์ที่ประกาศว่าคลี่คลายไปแล้วในอิหร่านเนี่ยมันจะมีความยั่งยืนในระยะยาวแค่ไหน แล้วก็พลวัตความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐกับพันธมิตร รวมถึงคู่แข่งจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรภายใต้แนวทางนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องที่ต้องจับตาดูกันต่อไปค่ะครับผมหากผู้ฟังมีประเด็นไหนน่าสนใจเป็นพิเศษหรืออยากจะร่วมแสดงความคิดเห็นก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับและอย่าลืมกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดการเจาะลึกประเด็นน่าสนใจในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ